ก็ต้องขอบคุณที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีครับมันคือเพราะว่าก็มีพี่มายอุ่นใจมันซัพพอร์ตกันมาเสมอต่อให้ไม่มองหน้าสมมุติว่าโปเริ่มร่วงเขาจะพูดแทนโปเสมอคือถ้าเขาร่วงโปก็จะพูดแทนเขาคือแล้วโปรู้สึกว่าเราไม่ต้องบอกกันในซ้ำว่าเฮ้ยช่วยกันหน่อยแต่ว่าเราพร้อมซัพพอร์ตกันเสมอเพราะเราคิดว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์แล้วเราเดินไปด้วยกันคือทุกคนก็จะเอนจอยถ้าเกิดว่าผลงานและเป้าหมายงานมันสำเร็จก็ดีใจที่ได้เจอน้องมุ้งใหม่เป็นน้องมุ้งมายแล้วนะ น้องมุ้งใหม่ เรียกน้องตลอดนะมึงอย่าเรียกพี่แล้วนะห้ามเรียกพี่แล้วนะเริ่มเขินแล้วเวลาคนเรียกพี่เดี๋ยวนี้เรียกไปเจอไปตลาด3 วันที่แล้วคุณน้าเขาเรียกพี่ครับเขาเป็นคุณน้า2 คนนะ คุณน้าว่ะคุณน้าเรียกพี่มา พี่มาขอถ่ายรูปหน่อยเห็นแล้วตัวเราอุ่นเลยนั่นแหละก็ถ้าสำหรับอโปจริงๆบอกในหลายๆรอบในหลายรายการแล้วแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกณตอนนี้เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วลุยต่อว่ะรู้สึกว่าไปต่อเพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เชื่อว่าทั้งผมและอโปทำด้วยกันรวมถึง Beyond Cloud ที่ทำด้วยกันเนี่ยจะสร้างงานที่มี value มีคุณภาพแล้วก็มีความสุขกับคนที่ได้ดูผมว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ผมอยากเข้ามาในวงการเพราะเรื่องนี้ดังนั้นลุยต่อประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมายภาคภูมิครับแล้วก็อาโป อาโปณัฐวินครับ ครับ แล้วบทเป็นตรินชวนภาสครับ วันนี้มากับชาย กับชายเดอะซีรีส์ ครับแล้วก็มายภาคภูมิรับบทเป็นธันวาในชายเดอะซีรีส์ครับ โปมีความสุขตรงที่โปได้ส่งต่ออะไรมากมายแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างที่เงินมันไม่สามารถซื้อได้เพราะว่านั่นมันคือความสุขที่สุดของผมคือเหมือนโปก็จินตนาการนะแล้วก็ถามตัวเองตั้งแต่แบบเด็กๆเลยว่าถ้าวันเนี้ยโปมีเงินเยอะๆเลยแบบเงินไม่หมดเลยแล้วโปได้ใช้ชีวิตแบบที่โปอยากใช้คือโปแบบอยากอยู่บ้านแบบเงียบๆในพื้นที่ห่างไกลอยู่ในป่าอะไรเงี้ยโปตื่นมาทำอาหารกินใช้ชีวิตไปวันๆแล้วมีความสุขจริงๆไหมอะไรเงี้ยโปคิดว่าโปไม่ได้รู้สึกมีคุณค่าในชีวิตอะแต่วันนี้โปสามารถที่จะสมมติโปทำผลงานมาเนี่ยผู้คนเยอะแยะมากมายเขาได้เห็นชีวิตในมุมต่างๆของที่ตัวละครแบบแสดงเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วก็เขาได้มีความสุขส่งต่อไปโปคิดว่าอันเนี้ยโปรู้สึกมีคุณค่าโปเลยคิดว่าชีวิตทุกวันนี้โปมีความสุขก็ยังมีความรู้สึกว่าคำว่าความพอดีคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตนึกออกไหมผมว่าผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามเราสุดโต่งได้แต่สุดท้ายก็ต้องเป็นสุดโต่งบนพื้นฐานของความพอดีกับตัวเรามันจะได้ไม่ทำร้ายตัวเราเองบางเรื่องอาจจะไม่เหมาะคนอื่นเราคิดว่ามันพอดีกับเราแล้วแต่อาจจะไม่เหมาะกับบริบทของสังคมหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องจูนนิดนึงผมจะชอบมองอย่างนี้ครับผมชอบมองเรื่อง inside out กับ outside in มาเบลนด์เข้าหากันสุดท้ายก็จะเจอ sweet spot ตรงกลางคำว่าพอดีมันคือสิ่งที่อยู่ใน mindset ของผมช่วงนี้ครับพูดยากมากเพราะว่าคำว่าความพอใจมันคงต้องมาพร้อมความคิดผมนะมาพร้อมกับคำว่าความคาดหวังคือผมไม่ได้ตั้งความคาดหวังในวงการบันเทิงว่าเราต้องดังเราต้องประสบความสำเร็จในแง่มากน้อยขนาดไหนเพราะเราอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองและที่สำคัญอยากจะมา give and take ความสุขซึ่งกันและกันกับคนหมู่มากซึ่งการอยู่ในวงการบันเทิงแล้วมีคนรู้จักเนี่ยแน่นอนมันมากับข้อดีในเรื่องของเราสามารถมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดมากขึ้นนี่คือข้อดีถ้าจะมองถึงความพอใจคงเป็นเรื่องนั้นครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆผมว่าชีวิตมันต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันคงยังไม่ได้หยุดแค่นี้จะได้แง่ไหนก็ตามเพราะว่าผลงานมันก็ยังอยากจะสร้างผลงานดีๆขึ้นต่อไปเรื่อยๆความพอใจมีแล้วแต่ว่าถามว่าสิ้นสุดหรือยังตรงๆก็ยังครับจริงๆก็พอใจมากครับเหมือนมันเกินความฝันมาไกลมากอะความฝันคือเพียงแค่อยากทำผลงานหนึ่งที่พอตัวเองย้อนกลับมาดูแล้วรู้สึกว่าโอเคเราได้ทำอะไรเต็มที่อยู่ในโปรดักชันที่ทุกคนตั้งใจซึ่งสิ่งนั้นมันคือ KinnPorsche The Series แล้วพอเราเห็นแล้วว่ามันเป็นผลงานที่ออกมาณจุดนั้นน่ะโบรู้สึกว่า
โปสำเร็จละกับความฝันนะฮะแต่พอหลังจากนั้นอ่ะมันโชคดีที่มีคนให้ความสนใจเยอะมากมีแฟนๆซัพพอร์ตโปเดินทางไปได้ทำเวิลด์ทัวร์ได้ทำงานกับหลายๆที่มากขึ้นโปคิดว่าอันนี้มันเป็นเอ็กซ์ตร้าที่มันเติมเต็มโปในทุกๆวันอย่างหลายๆที่ที่โปได้ทำหรือได้ไปโดยที่ไม่คิดว่าจะได้ทำคือแบบอาบูดาบีอย่างเงี้ยทะเลทรายก็คือเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะแล้วพอมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับเปียเจ้โปได้ไปขี่อูฐท่ามกลางทะเลทรายแล้วตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีช่วง2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บโปอยู่บนอูฐโปรับลมเย็นๆแล้วสุดลูกตาโปมันคือแบบเหมือนในหนังเลยเป็นแบบขอบทะเลทรายแล้วเห็นแบบพระอาทิตย์ตกโปรู้สึกว่าอ๋อคือเราช่างตัวเล็กเหลือเกินชีวิตมันอีกกว้างไกลแล้วแบบโอ้ท้องฟ้าอลังการมันใหญ่มากเลยรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้เงินมันซื้อไม่ได้พอเป็นเอ็กซ์ตร้ามากกว่าแค่เป้าหมายที่เราไปทำมันเลยเป็นการเหมือนแบบประสบการณ์ที่มันเติมเต็มหัวใจเราว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันแบบมันกว้างเหลือเกินแล้วมัน Amazing เหลือเกินตอบโจทย์ครับจริงๆโบเป็นคนสร้างโจทย์ขึ้นมาได้แหละเพราะโบเคยใช้ชีวิตแบบแค่ใช้ชีวิตไปวันๆอยากทำสิ่งที่อยากทำอยากออกไปเดินเล่นอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปดูนั่นดูนี่อยากออกไปช้อปปิ้งโปเคยทำแล้วโปก็รู้สึกว่าโปไม่ได้รู้สึกว่ามีคุณค่าในชีวิตณวันนี้คือทุกวันที่โปตื่นอย่างวันนี้โปได้เล่าความรู้สึกเล่าประสบการณ์เชื่อว่ามีคนดูอีกหลายคนที่เขาคิดเหมือนพี่หนุ่มว่าเฮ้ยแล้วไอ้ประสบการณ์ที่โปผ่านมามันเป็นยังไงบ้างมันน่าสนใจยังไงบ้างโปคิดว่าผู้คนก็สามารถฟีลความรู้สึกที่เราได้ถูกเติมเต็มอย่างนั้นมาได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีความหวังอยู่ในชีวิตเองนะที่เราจะได้ทำสิ่งต่างๆที่เราต้องได้ลองดูมันเหมือนกับซีรีส์เรื่องชายคือโปชอบเรื่องนี้มากเพราะว่ามันคือการที่บ่งบอกว่าเราไม่รู้ว่าพระจันทร์อีกด้านมันมีอะไรแต่ณวันนี้เราอยู่ด้านที่มันมีแสงเพราะเราเลือกที่อยู่ด้านนี้แต่ถ้าเราไม่กล้าที่เราลองไปด้านที่มันไม่มีแสงไปถึงมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราลองไปหรือยังล่ะแต่ณวันนี้โปลองไปแล้วโปแค่เอามาบอกทุกคนว่าเฮ้ยอีกด้านมันน่าสนใจมากนะเพราะโปก็ลองออกจากคอมฟอร์ตโซนโปเหมือนกันโปรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากว่ามากเลยในมุมโปรู้สึกว่าการให้เราหาคุณค่าในชีวิตการที่มันมีโจทย์มันคือสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งควรทำคือมันอยู่ในบทเรียนหนึ่งที่จะทำให้ผมอาจจะจบชั้นป .6 อะไรเงี้ยเปรียบเทียบกันมากกว่ามันคงไม่ใช่โจทย์ที่มาเซิร์ฟว่าเฮ้ยผมจะได้เกรด A เกรด 4 วิชานี้หรือเปล่าเพราะว่าชีวิตมันกว้างใหญ่กว่านั้นดังนั้นมันคือส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตผมในช่วงนี้ผม ผมอาจจะไม่เคยตั้งว่าอยากจะเป็นนักแสดงอยู่ในฟิลนี้แบบจริงจังมาก่อนอาจจะอยากทำธุรกิจนักลงทุนเรื่องดนตรีที่เคยทำแบรนด์ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งที่เราได้ทดลองเรียนวิชานี้ได้เห็นโจทย์แบบนี้เราได้ลองทำโจทย์ไปเราเห็นเสน่ห์ของตัววิชานี้เห็นเสน่ห์ของการที่ว่าเฮ้ยพอถามและตอบมันเกิดสิ่งที่เรียนรู้กับทั้งตัววิชาและตัวเราเองเกิดขึ้นนี่คือเสน่ห์มากกว่าถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ครับแต่ว่าต้องบอกว่าโจทย์นี้ก็คือส่วนหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งซึ่งมันมีอีกหลายองค์ประกอบในอนาคตผมรู้สึกอย่างนี้ครับโอ้เราทั้งคู่เติบโตขึ้นเยอะวงเล็บแก่ครับก็โตขึ้นเยอะแต่ความโตตรงเนี้ยมันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยผมว่ามีประสบการณ์ทั้งในพาร์ทของการแสดงเองพาร์ทของการเรียนรู้ชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยเยอะขึ้นสำหรับผมเองส่วนตัวคินพอสกับชายเนี่ยต่างกันหน้ามือหลังมือเลยหาจุดที่มาโอเวอร์แลปเหมือนกันเนี่ยค่อนข้างยากแต่มันเป็นเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ความละเอียดที่ผมใส่สุดความสามารถเหมือนกันในวัยเท่านี้ตอนกินพอชก็สุดความสามารถในวัยนั้นที่28-29ครับเพราะว่ามันสดชื่นแล้วมันก็สงบเพราะตอนกินพอชมันเหมือนมันไม่ได้เจอมานาน10 ปีพอมันกลับมาเจอกันมันเหมือนเด็กกลับมาเจอเพื่อนกันเพราะตอนนั้นพวกเราก็ยังเด็กถ้าเทียบกับวันเนี้ยเราก็แบบ5 ปีแล้ว5 ปีแล้วณวันนั้นเราเพิ่งก่อน30มั้ง5 ปีแล้วใช่แล้วเราก็เหมือนทำอะไรเราเต็มที่ทั้งคู่ต่างเต็มที่แล้วพอเต็มที่มันเหมือนจุดแก๊สแล้วพอแก๊สมันไฟมันแรง
มันเหมือนไฟมันแรงกันทั้งคู่อ่ะมันก็ท่วมนะเยอะเกินแล้วเสร็จปั๊บเหมือนผลพอต่างคนมันเหมือนไฟ2 ก้อนอ่ะเดี๋ยวมันท่วมอะแต่พอต่างคนต่างแยกไปทำงานกันมันเหมือนแบบเราค่อยๆปรับจูนอะไรให้มันเป็นไฟที่มันพอดีในการต้มหรือทำอาหารพอถึงจุดนี้พอมันกลับมาเจอมันรู้แล้วว่าปริมาณไฟแค่ไหนมันถึงจะดีในการทำงานร่วมกันพอกลับมาเจอกันในคินพอยต์มันก็เลยสดชื่นตรงที่ไฟประมาณนี้ฉันพอรับได้คนทำงานรับได้การเดินทางมันสมูทก็เลยบอกว่ามันสดชื่นแล้วมันก็สงบเพราะมันพอดีถ้าส่วนตัวผมมองว่ารีเซ็ตไหมคำตอบคือไม่ก่อน แต่ปรับตัวไหมต้องปรับถ้าของผมนะเพราะว่าเป้าหมายอะศัพท์ก็คือเป้าประสงค์ขององค์กรของผม2 คนเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะถ้าเปรียบเทียบเป็นฟันกับลิ้นเนี่ยต้องคนที่มันขบกันคิดไม่ตรงกันแล้วไม่ไปต้องพักแป๊บนึงเนี่ยเพราะจุดประสงค์ฟันกับลิ้นมันคืออยากจะเคี้ยวให้อาหารมันลงไปได้รสชาติที่ดีที่สุดย่อยให้ดีที่สุดนะดังนั้นสุดท้ายแล้วพอมันได้พักแล้วกลับมาเฮ้ยมันก็แค่ปรับตัวเฮ้ยระวังนิดนึงนะตรงนี้อะไรแค่นี้ครับหรือคุยกันมากขึ้นในบางจุดแค่นั้นผมว่าไม่ถึงขั้นต้องรีเซ็ตไม่ได้ทะเลาะกันเกลียดกันอยู่แล้วครับโปว่ามันต้องรีเซ็ตในความรู้สึกโปไม่เหมือนตอนเนี้ยเรานั่งกินข้าวอยู่ครับแล้วเราก็ยังกินข้าวไม่เสร็จกิน3 คำเราลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเก็บของเรากลับมาเราเหมือนต้องแบบเริ่มกินข้าวใหม่แต่เราก็ยังกินข้าวอยู่เหมือนเดิมนะหมายว่าประสบการณ์การกินข้าวใน3 คำนั้นเรายังฟีลมันได้แต่มันต้องมานับหนึ่งใหม่มันเหมือนแบบการรีเซ็ตระบบการจูนโอเคเราเป้าหมายเราทั้งคู่คืออะไรเป็นยังไงต่อไปทำแบบมันเหมือนแบบในวันที่ต่างคนต่างไปศึกษาประสบการณ์มาคือคิดว่าการที่มันไม่เข้ากันหรือมีบางจุดที่ไม่ตรงกันโปคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะถ้าเกิดว่าโปกับพี่ไมค์เราเหมือนกันทั้งคู่อ่ะอันนี้อาจจะแย่หน่อยเดี๋ยวเหวมันลึกเดี๋ยวตกพร้อมกันไม่เอาใช่เพราะมันแบบคือสมมติถ้าเรารสชาติหวานกันทั้งคู่อ่ะอาหารนี่กินไม่ได้นะเลี่ยนมากเลยใช่ครับแต่ถ้าบางคนหวานแล้วอีกคนเผ็ดอ่ะมันจะเป็นพี่เป็นเผ็ดแล้วกันมันจะเป็นเผ็ดและหวานที่มันพอรับได้ครับคือเหมือนพอหวานปั๊บแต่มันมีความแสบอยู่มันก็ยังแบบรสชาติไปได้หรือถ้าเผ็ดมากมันมีความหวานมันทนได้เผ็ดอย่างเดียวมันทนไม่ได้หวานอย่างเดียวก็ทนไม่ได้มันเลยต้องไปด้วยกันไงถ้าเกิดเปลี่ยนไปในแง่ของลักษณะนิสัยส่วนตัวเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องปรับตัวไปตามประสบการณ์อยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยเป็นในแง่ของการทำงานเขาตั้งใจเหมือนเดิมเขายังเต็มที่เหมือนเดิมเขายังสู้เหมือนเดิมแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมันเพียงพอแล้วอ่ะกับการทำงานร่วมกันคือแน่นอนว่าทุกคนมันมี personal life ต่อให้จะเป็นคนที่เติบโตมาจากครอบครัวเดียวกันมันไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยเธอต้องอยู่กับฉันตลอดเวลาต้องทำแบบฉันตลอดเวลาเขาถึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันเราแฮปปี้ที่เห็นเขาเป็นแบบนั้นเราแฮปปี้ที่เห็นเขาเป็นแบบนี้แฮปปี้ที่เห็นเขาทำแบบนั้นคิดว่าคือพอโตมามันยอมรับกันมากขึ้นเขาเปลี่ยนแปลงครับเขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่งขึ้นอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ในเรื่องของฝีมือในเรื่องของวิธีการบาลานซ์กับการทำงานเลยหลากหลายอย่างนะแต่นอกนั้นก็โปก็ยังมีพลังงานมีตัวตนที่เป็นเขาเหมือนเดิมนะคือถ้าพูดง่ายๆตรงๆคือพลังงานที่เยอะๆของเขาเนี่ยเขาจูนและบาลานซ์ได้ดีขึ้นในมุมมองของผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเขาไม่ลืมหรอกมันไม่มีทางลืมได้หรอกแต่เขาจะเห็นในมุมต่างๆมากกว่าวันนี้เราก็แค่เผยให้เห็นอีกมุมหนึ่งของไมโฟณวันนั้นคุณเห็นคินพอชในมุมที่แบบซ่าๆบ้าๆวันนี้คุณเห็นอีกมุมหนึ่งของไมโฟที่เฮ้ยกลมกล่อมขึ้นพอดีกันขึ้นเปรียบเทียบเหมือนข้าวแล้วกันครับถ้าเปรียบเทียบเซกเมนต์ของอาหารไทยคือ Beyond Cloud กับผมกับโปเนี่ยอันนึงคืออาหารคาวที่มีรสจัดครบรสอย่างเงี้ยอีกอันนึงคงเป็นของหวานที่มีความคอมเพล็กซ์ของรสชาตินึกออกไหมเพราะมันเลือกทานได้เลือกกินได้แต่ว่าวันหนึ่งที่วัตถุดิบเดียวกันมันต้องกลับไปทำเมนูที่3อีกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ขึ้นกับแค่มายาโปมันขึ้นกับตัวบทขึ้นกับทีมงานขึ้นกับหลากหลายอย่างครับ
เพราะจ ซึ่ง ริงๆคือไม่ใช่แค่ไมล์หรือโปรโตขึ้นนะทั้งทีม Beyond Cloud ก็โตขึ้นกันทุกคน ครับ มันเลยทำให้มุมมองในการเดินทางการถ่ายทอดในสิ่งต่างๆมันเติบโตแล้วก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วอะเปลี่ยนไปเพราะว่าเต็มที่มากขึ้น การทำผลงานต่างๆมันทำให้พวกเราอะทั้งทีมBeyond Cloudได้เจอคนที่โปรเฟชชั่นอลมากขึ้นมันเหมือนเรามีจุดยืนของเราที่มันชัดเจนกันมากขึ้น ว่าเราเป็นค่ายที่ทำอะไรเต็มที่ผมมองหลากหลายมุมอ่ะผมมองแล้วมองอีกผมก็มองว่ามันคือนิยามแค่เพียงนิยามที่จะมาเรียกนะเพราะสุดท้ายแล้วตัวคอนเทนต์ที่ดีอะครับผู้ชายเขารักกันจะเรียก BL หรือจะเรียกแบบที่ผมติดตลกว่า Man Love เป็น ML หรือจะเป็นเกย์ซีรีส์หรือจะไม่นิยามมันก็คือผู้ชายรักกันนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับสิ่งที่แตกต่างอ่ะถ้าจริงๆมันจะต่างก็คงเป็นเรื่องของการทำงานที่ทั้งทีมขออนุญาตชมนิดนึงผมคิดว่าทั้งทีมเก่งขึ้นตามตรงซึ่งผลงานก็จะออกมาแน่นอนก็คงต้องดีขึ้นครับ ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนพอเรามีจุดยืนที่ชัดเจนอ่ะมันเลยให้คนที่เขามองเหมือนเราว่าเฮ้ยเขาอยากทำงานที่มันดีสร้างสรรค์และเต็มที่อ่ะเขาก็เลยเข้ามาจอยกันมากขึ้นมันเลยทำให้ผลงานเนี้ยมันสนุกมากขึ้นเพราะเราเจอกลุ่มคนที่มันตั้งใจมากขึ้นมันเลยแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนที่พี่หนุ่มว่าแต่ก่อนมันกลุ่มคนเล็กๆอ่ะวันนี้มันก็ค่อยโตขึ้นไปเรื่อยๆพออ่านบทเยอะๆพออ่านบทเยอะๆเสร็จปั๊บเราก็ตั้งคำถามว่าเรากำลังถ่ายซีรีส์ในพศไหนอยู่2512เนาะผมก็ย้อนกลับไปดูว่าตอน2512อ่ะเศรษฐกิจเป็นไงสังคมเป็นไงสภาพแวดล้อมของยุคนั้นเป็นไงคำถามแรกเลยเขาไม่มีมือถือเขาติดต่อสื่อสารกันยังไงนี่แหละมันก็ค่อยๆสะสมคอลเลกความเป็นตัวละครไปเรื่อยๆมันก็เพราะว่าจริงๆยุคนั้นกับยุคนี้จริงเขาก็เป็นคนเราก็เป็นคนเราไม่ได้มีอะไรต่างกับเขาเลยแต่แค่สภาพสังคมมันไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องแค่ปรับตัวแล้วจินตนาการว่าถ้าเราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโซเชียลไม่มีทำไงมันแค่เหมือนค่อยๆตัดสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันออกไปแค่นั้นเองครับวิธีการทำงานของผมก็พี่หนุ่มเคยได้ยินคำว่าท็อปดาวกับบอททอมซับไหมครับวิธีการมองคือมองจากท็อปลงมากับมองจากข้างล่างขึ้นไปผมใช้คอนเซปต์นี้ในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วเนาะก็มาใช้กับเรื่องนี้พอเรารู้ว่าอ๋อมันต้อง1969แล้วก็คลาริฟายมันซะว่าเฮ้ยมุมมองของสังคมหรืออะไรต่างๆภายนอกอ่ะที่มองท็อปลงมาถึงบอททอมที่เป็นตัวธันวาเป็นยังไงรวมถึงสิ่งที่คาแรคเตอร์อยากได้คือฮิปปี้แล้วฮิปปี้มันคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยสมมุติผมยกตัวอย่างเวลาได้ยินคำว่าฮิปปี้แต่ละคนตีความไม่เหมือนกันแต่หน้าที่ของนักแสดงก่อนเห็นบทนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ย1969เนี่ยจริงๆแล้วฮิปปี้เนี่ยออเทนติกฮิปปี้เป็นยังไงซึ่งเราบังเอิญชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็พยายามตกงานอาร์ตในนั้นอะทำให้มันคอมแพคขึ้นกับตัวเราก่อนพอได้บทจริงๆมาเนี่ยเราก็ค่อยมาเอาแต่ละอย่างมาเป็นองค์ประกอบมาทำแบ็กกราวด์ตัวละครแล้วก็รังสรรค์ออกมาแต่สนุกครับเรื่องนี้ตัวธันวามีความสุดโต่งมากในทุกเรื่องดังนั้นเวลาเราทำการบ้านเราก็ต้องมากกว่าที่เราจะแสดงออกได้ในหัวมันไปสุดโต่งกว่าที่เห็นในเรื่องครับก็เป็นคนเต็มที่กับทุกอย่างครับแล้วทุกสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วเขาจะหนักแน่นมั่นคงเช่นเขาตัดสินใจอย่างหนักแน่นและมั่นคงว่าเขาอยากเปลี่ยนประเทศเกิดจากการที่เขาเรียนมาจากที่ฝรั่งเศสเลยเพราะเขาเชื่อว่าเศรษฐศาสตร์มันสามารถแบบเปลี่ยนประเทศหรือเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้แต่พอเขามาเจอเข้ากับความเป็นจริงอ่ะมันเหมือนเด็กที่เพิ่งจบใหม่เขาก็จะมีความแบบเฮ้ยจบมาเธอต้องมีความฝันถ้าฝันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเธอจะได้เป็นคือเขาหมายถึงหน้างานมันไม่เหมือนทฤษฎีป่ะแต่หน้างานในความเป็นจริงอ่ะมันไม่เหมือนกับทฤษฎีหรือสิ่งที่เรียนมามันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกอันนี้มันคือโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งพอตัวละครที่ชื่อว่าดรินเนี่ยเขาไปเจอสิ่งนั้นเขาก็ไปไม่เป็นเลยว่าแล้วสิ่งที่เขาเชื่อมันเป็นแค่เขาคนเดียวหรออะไรเงี้ยแล้วอันนี้มันคือความเข้มข้นของตัวละครเนี่ยว่ามันเป็นหนึ่งในตัวแทนที่กำลังบ่งบอกกับคนทั่วโลกว่าจริงๆมันมีแบบนี้อยู่ในสังคมเยอะมากว่าอย่ามั่นใจเลยเกินไปเราต้องปรับตัว
พอเขาเป็นฮิปปี้เนี่ยที่มีแบ็กกราวด์มีพ่อมีแม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเข้าใจว่าพ่อแม่เขาจริงๆลึกๆซึ้งๆคืออะไรช่วงนั้นการเมืองที่มันเป็นสุญญากาศเนี่ยมันอิมแพคกับความคิดเขาไหมมากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงไอ้คำว่าฮิปปี้เนี่ยมันเป็นฮิปปี้ในไทยเนี่ยมันอะไรยังไงว่ามันมีอะไรที่เขาชอบนึกออกไหมดูดบุหรี่ไหมหรืออะไรยังไงพวกเนี้ยทุกรายละเอียดมันเป็นผลกับการแสดงหมดกลืนกินมันเข้าไปแล้วสุดท้ายเราจะโชว์ออฟมันมาในแง่ไหนอาจจะน้อยหน่อยมากหน่อยไม่รู้อะแต่พอเรากลืนกินไปแล้วอะมันจะออกมาตามgut feeling สัญชาตญาณเราผมใช้วิธีเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างสุดโต่งในการทำการบ้านนิดหนึ่งครับครับ NC ย่อมาจากเอาเขินทำไมเอาอย่าทำผมเขินตามสิ สำหรับผมว่ามันมีสองมุม อืม มันมีทั้งดุดันเต็มที่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสวยงาม งั้น ผมมองว่ามันกำลังบอกกับโลกว่ามันไม่ได้เซ็กส์มันไม่ได้เหมือนกับที่คุณคิดเซ็กส์มันคือเรื่องของคนสองคนที่เกิดขึ้นบนเตียงหรือจะกี่คนก็แล้วแต่มันคือเรื่องของมันเป็น private moment ของพวกเขาอยู่ไม่สามารถแบบไปตัดสินแทนเขาได้ว่าอยู่ทำแบบนี้อยู่เป็นแบบนี้อยู่ต้องเป็นแบบนี้แน่เลยทีเนี้ยอันนี้มันคือความลึกซึ้งของเรื่องเนี้ยที่กำลังจะบอกกับโลกเป็นแบบนั้นเราเชื่อว่าหนังซีรีส์เรื่องนี้มันจะคิดว่าพาสังคมไทยให้เติบโตขึ้นในแง่ของอินดัสทรี ผมว่ามัน smooth as silk มากขึ้นมันละเอียดละออมากขึ้นความสวยงามมันแน่นอนก็ต้องเยอะขึ้นผมมันละเอียดขึ้นสำหรับในมุมผมแต่ว่ามันยังคงความรู้สึกที่เหมือนยังวอร์มอุ่นทำให้เราคนดูรู้สึกอุ่นอยู่เสมอทุกครั้งที่ดู NC เรื่องนี้จะต่างจาก In Pause ที่ดูแล้วจะรู้สึกสู้เหมือนไฟมาเผาถ้าได้ดูพี่หนุ่มก็ได้ดูใช่ไหมอันนั้นจะเป็นซีเวียหน่อยอันนี้จะ smooth as silk กว่าแต่ smooth as silk ไม่ใช่ว่ารูปผ่านมาแล้วผ่านไปมันอยู่กับเขาแล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับสมูทขึ้นครับ สมูทขึ้นเพราะว่าเรามีความเชื่อที่มันตรงกันแง่ของโอเคสิ่งแรกคือความตั้งใจจริงจังแต่ไม่เครียดแล้วคือพอเรามีเป้าหมายเนี่ยแล้วพอเรามีประสบการณ์ร่วมกันมามากคือเราทำงานกันมานานมันทำให้ทุกอย่างมันก็สมูทas silk อย่างพี่มายบอกจริงคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเข้าไปอยู่ในใจคนทั่วโลกแล้วก็มันจะเติมเต็มความรู้สึกต่างๆว่าสิ่งที่พวกเธอเป็นพวกคุณเป็นคุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังมีคนที่เกิดความรู้สึกต่างๆเกิดสิ่งต่างขึ้นกับพวกเขาซึ่งเราถ่ายทอดผ่านตัวละครต่างๆว่าเป็นตรินธันวาหรือทุกตัวละครที่อยู่ในชายเดอะซีรีส์ก็ไปมีความสุขกันไปเอนจอยกันไปเศร้ากันไปเหงากันและที่สำคัญคือไปมีความสุขไปกลมกล่อมกับออริจินอลชายเดอะซีรีส์ไปกลมกล่อมกับชายออริจินอลซาวด์แทร็กกันในทุกๆสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็คือโปคิดว่าทุกเพลงมันมีความหมายที่มันตอบโจทย์ชีวิตคือเพลงในอัลบั้มนี้ต้องบอกว่าทำมาเป็นอัลบั้ม9 แทร็กเนี่ยมันมีความแตกต่างของความหมายหลากหลายมันไม่ใช่แค่เพลงรักหรือไม่ใช่แค่เพลงที่มันมีความคิดอย่างบอกปาไซเป็น question and answer อย่างเงี้ยมันมีหลากหลายมากซึ่งต้องขอบคุณ Tero Entertainment Tero Music ที่เขาใช้ยอดฝีมือเท่าที่เขามีทั้งหมดมาทำเพื่อการนี้ถ้ามีโอกาสอยากฝากทุกคนตอนนี้มันฟังได้ทุกช่องทางของ Music Streaming แล้วก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากใน VTV ในช่องใช่ในส่วนของชายที่เป็นตัวซีรีส์เองก็เริ่มออนแอร์วันแรกวันที่2 สิงหาคมครับทั้งฝั่งช่อง 7 HD แล้วก็ VTV ซึ่งสมัคร VIP ก็จะได้ดูตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่8เลยเวลา 4 ทุ่มตรง VTV เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเขาเรียกออร์เคสติกนึกภาพให้ออร์เคสตราออร์เคสติกจะเป็นเวอร์ชันที่อันคัตคุณเห็นหมด Smooth as Silk ที่ผมพูดไปเนี่ยเห็นละเอียดแน่นอนครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งอะคูสติกโอเคอันนี้อาจจะ smooth as silk แต่ว่าเด็กๆอาจจะโอเค compromise กับเด็กหน่อยไม่อาจจะเซ็นเซอร์นิดนึงทางช่อง 7 HD แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมอยากให้มีโอกาสได้ดูทั้ง2แบบถ้าใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วผมเชื่อว่าฝากทั้ง2เวอร์ชันเลยนะครับจะได้เห็นถึงความแตกต่างของการคัตติ้ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ